จากแหล่งความร้อน6ตัวนะครับเราจบกรอบอาคารไปแล้วนะครับผนังทึบผนังโปร่งแสงคำนวณยังไงนะครับก็น่าจะพอมองออกนะว่าทำไมผมถึงชวนดูเรื่อง OTTV มาก่อนนะเพราะว่ามาจับอันนี้มันจะได้ง่ายนะครับถัดไปเรากำลังจะดูแหล่งความร้อนจากภายนอกอีก2ตัวนะครับ1คือ infiltration 1คือ ventilation นะเขียนศัพท์ภาษาอังกฤษติดไว้ด้วยนะครับเพราะว่าพอคุณไปทำงานไม่มีใครมาเรียกว่าอากาศเล็ดรอดอะไรแล้วนะโอเคนะครับอันนึงเรียก infiltration นะครับ infiltrate หมายถึงการแทรกซึมทะลุทะลวงเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ ventilation ก็คืออากาศระบาย2ตัวนี้คือการเอาอากาศคือเอาใหม่2ตัวนี้คืออากาศภายนอกที่วิ่งเข้ามาในอาคารเราทั้งคู่แต่ว่า infiltration เราไม่อยากได้แต่มันดันเข้ามานะครับตามรอยแยกรอยแตกผนังประตูหน้าต่างพวกนี้ส่วน ventilation อันนี้เราตั้งใจเอาเข้ามานะครับอันนี้เราตั้งใจเอาเข้ามาเพื่อสิ่งที่เรียกว่า IAQ หรือว่า Indoor Air Quality นะครับเพื่อคุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับอันนี้เราตั้งใจเอาเข้ามาใช่ไหมเพราะเรานั่งเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็มีมลพิษเกิดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับไอระเหยจากเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาอากาศภายนอกซึ่งมีมลพิษต่ำกว่าเนี่ยเข้ามาเจือจางให้มากพอนะครับนั้นเราก็เรียกว่าเป็น ventilation นะครับแต่ว่าทั้งคู่นี้คืออากาศภายนอกทั้งคู่เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเข้ามามันก็เลยเป็นภาระใช่ไหมมันเป็นทั้ง sensible heat และ latent heat ใช่ไหมครับตามทันไหมทีนี้เราก็อ่านไปครับคืออาจารย์แกเขียนอ่านง่ายนะจริงๆแล้วสำนวนแกอาจจะเป็นสมัยนั้นแต่ว่ามันไม่ได้เก่ามากหรอกอ่านรู้เรื่องเลยแบบอ่านดีเลยแหละนะในหน้านี้นะครับถ้าอ่านไปนะจนก้อนนี้นะครับก้อนนี้นะหน้าจอมันตามผมไม่ทันแป๊บนึงนะเนี่ยก้อนนี้นะครับก้อนนี้นะสรุปความว่างี้นะครับคือหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึง infiltration ก่อนนะอากาศเล็ดลอดก่อนนะครับเรานึกถึงตึกใช่ไหมตั้งอยู่อาคารตั้งอยู่มีลมปะทะใช่ไหมครับมีลมปะทะอากาศที่เล็ดลอดเข้ามาก็จะอยู่ด้านที่ลมปะทะโอเคไหมตรงไปตรงมานะครับลมปะทะตรงไหน infiltration เข้าทางนั้นเสร็จแล้วพอมันวิ่งเข้ามาในตึกปุ๊บมันก็ต้องหาทางออกใช่ไหมครับมันก็จะออกไปใน3ทิศที่เหลือนึกภาพออกไหมครับก็ตามสมดุลมวลธรรมดาใช่ไหมครับอากาศมันจะวิ่งเข้าอย่างเดียวได้ไงใช่ไหมมันก็ต้องหาทางออกใช่ปะถูกไหมครับหรือว่ามันจะลวกเข้าทั้ง4ทิศเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมนี้พอนึกออกไหมครับเพราะมันก็จะเข้าทางที่ลมปะทะแล้วทางอื่นมันก็ไหลออกไปนะครับตามสมดุลมวลหรือกฎทรงมวลธรรมดานะครับเสร็จแล้วตาราง69.1เนี่ยเขาทำไว้สำหรับกรณีที่ลมปะทะด้วยความเร็ว7.5 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ7.5 ไมล์ต่อชั่วโมงนี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง1 ไมล์เท่ากับกี่กิโล1 ไมล์เท่ากับกี่กิโลเมตรประมาณนี้แต่ทำไมผมไม่จำ1.6ไม่รู้ผมชอบจำ8/5ไม่รู้เหมือนกันผมอ่านเจอที่ไหนไม่รู้ว่าอ๋อไมล์กับกิโลนี่ต่างกัน8/5เท่าแล้วก็เลยจำ8/5มาตลอดเป็นเพราะว่าเวลาเราคิดเลขเอา8/5ไปคูณมันคิดง่ายกว่ามั้งใช่ไหมเอา1.6ไปคูณต้องใช้เครื่องคิดเลขแต่ถ้าเอา8/5ไปคูณนี่คุณเอา8คูณก่อนแล้วค่อยเอา5หารหรือเอา5หารก่อนแล้วก็เอา8คูณมันจะง่ายกว่าสนใจไหมเนี่ยเข้าใจผมไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องคณิตคิดเร็วเปลี่ยนลำดับนิดเดียวมันก็จะคิดเร็วกันเยอะ7.5 ไมล์ต่อชั่วโมงกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับจับหาร5ก่อนได้เท่าไหร่จับหาร5ก่อนได้เท่าไหร่อันเนี้ย5 1 55 5 25ได้1.5ใช่ไหม1.5คูณ8ได้เท่าไหร่1.5คูณ4ได้6ใช่ป่ะคูณ8ก็ได้12ใช่ป่ะ
อันนี้ก็เท่าไหร่12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ประมาณไหนครับช้ากว่าปั่นจักรยานอีกเนาะใช่ไหมปั่นจักรยานยังดูเร็วกว่าเลยใช่ปะทำไมเทียบกับปั่นจักรยานคือเหมือนกับคุณปั่นจักรยานแล้วลมปะทะหน้าคุณเนี่ยมันประมาณไหนอันนั้นอาจจะอยู่แถว20-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้มันประมาณ12เองนะครับอ่ะตาราง9.1นะเขาทำที่ความเร็วนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าถ้าความเร็วเป็นตัวเลขอื่นก็เทียบบัญญัติตารางเอาเทียบสัดส่วนเอาแล้วก็กรณีที่เขาทำมาในตาราง9.1เนี่ยเป็นกรณีที่ลมปะทะตรงนะครับปะทะตรงหมายถึงว่ามีตึกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วลมปะทะตั้งฉากอย่างเงี้ยครับโอเคไหมแต่ถ้ามันแฉลบสมมุติ ถ้ามันลมมันปะทะแบบเฉียงๆเขาบอกว่าให้คูณ1.6คูณ0.6เข้าไปโอเคไหมครับเซนส์มันเป็นแบบนี้นะครับเซนส์มันเป็นแบบนี้นะโอเคไหมครับดูตัวอย่างเข้าใจง่ายนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ๋อจะบอกว่าอย่างนี้จะบอกว่าการคำนวณ infiltration ในตำรานี้นะครับมันมี2 กรณีเนาะมันมี2 วิธีนะครับวิธีแรกคือเป็นอัตราการรั่วไหลนะครับต่อพื้นที่หน้าต่างหรือว่าประตูนะครับกับอีกการหนึ่งเป็น CFM ต่อความยาวของรอยรั่วหรือรอยแยกของประตูหน้าต่างนะครับเนาะซึ่งอันนี้เขาใช้คำว่า crack นะครับ crack ที่แปลว่ารอยแยกรอยแตกนะครับโอเคไหมมันจะมี2 แบบนะครับการคำนวณ CFM หรือว่าอัตราการรั่วไหลของอากาศ infiltration เนี่ยเขามีอยู่2 รูปแบบรูปแบบแรกเขาจะพูดถึงกรณีนี้ก่อนนะครับต่อพื้นที่ประตูหน้าต่างก่อนนะลองดูลองดูตัวอย่าง 9.1 นะครับอันนี้บอกว่ามีโรงงานนะครับสูง20 ฟุต20 ฟุตเยอะไหมครับก็ประมาณ6 เมตรกว่าๆนะครับยาว200 ฟุตกว้าง200 ฟุตเยอะไหมเยอะนะเยอะมากนะหาร3ได้เท่าไหร่ครับ60 เมตรอ่ะใช่ไหม60 เมตรคูณ60 เมตรอ่ะโคตรไกลเลยนะครับห้องนี้เพิ่งจะ8 เมตรเองนะโอเคไหมครับก็เกือบ8 ห้องอ่ะนะกว้าง8 ห้องยาว8 ห้องอาคารนะครับด้านหนึ่งนะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับด้านนี้มีหน้าต่างอยู่30%ของพื้นที่ผนังหน้าต่างเป็นแบบ residential casement มี openable area 100อันนี้เป็นชื่อชนิดของหน้าต่างอ่ะมันจะเปิดแบบไหนเปิดแบบบานข้างเปิดแบบบานกระทุ้งอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวไป Google เอานะครับ Google ดูรูปแบบได้นะครับ openable area คืออะไรคือพื้นที่ที่สามารถเปิดได้ถ้าเปิดได้100%คือเปิดอ้าสุดได้เลยก็คือ openable area ก็100ถ้าเปิดแบบบานกระทุ้งอาจจะได้แค่50%ก็ openable area ก็50%โอเคไหม แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี้นะครับก็ยังคงมีประตูอีก4 ประตูนะนอกจากมีหน้าต่างอยู่30%ของพื้นที่แล้วยังมีประตูขนาด3 คูณ 7 ฟุตอีก4 ประตูนะครับหาหน่อยซิว่า infiltration จะเป็นเท่าไหร่โดยให้คิดเป็นต่อพื้นที่หน้าต่างประตูนะครับแล้วก็ให้คิดที่ความเร็วลม5 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับลมเคลื่อนที่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ลมเคลื่อนที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้แปลว่าอะไรครับ เรากำลังสนใจผนังด้านตะวันตกเฉียงใต้ แล้วลมก็ให้ดูลมที่ปะทะในทิศตะวันตกเฉียงใต้แปลว่าอะไรครับ ลมปะทะผนังตรงเลยใช่ไหมปะทะแบบตั้งฉากเลยใช่ไหมก็แปลว่าไม่ต้องคูณ0.6โอเคไหมครับก็คิดเต็มๆไปเลยนะอ่ะค่าแก้สำหรับกรณีที่ลมไม่ใช่7.5ทำไงครับอันนี้คือเทียบสัดส่วนไปเลยใช่ไหมใช่ไหมเทียบบัญญัติยางไปเลยนะครับพื้นที่กระจกเป็นเท่าไหร่ครับพื้นที่กระจก30%ก็คือ0.3ใช่ไหมครับของพื้นที่ผนังพื้นที่ผนังคือเท่าไหร่กว้าง200สูง20ถูกไหมครับเราก็ได้ว่าพื้นที่กระจกนะ1,200 ตารางฟุตทดไว้นะครับหน้าต่างเขาบอกว่าเป็น residential casement นะครับมี openable area 100ไปเปิดดูเลยครับว่า infiltration เข้ามาเท่าไหร่ครับ
เขาทำตารางไว้ให้แล้ว ตารางพวกนี้เดาได้ไหมว่ามาจากไหนเนี่ยเป็น casement type นะครับ เป็นอะไรนะ residential ใช่ไหมทรงมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็เป็นประตูแบบเปิดข้างเดียวอ่ะเปิดข้างเดียวเนาะแล้วก็ openable area 100%ใช่ไหมครับแบบ residential เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ residential ใช่ป่ะก็คือจุด 63ใช่ไหมถูกป่ะตัวคูณคือโทษค่าอากาศรั่วไหลคือจุด 63หน่วยเป็นอะไรนะจุด 63 CFM ต่อตารางฟุตของหน้าต่างใช่ป่ะถูกไหมครับก็ย้อนไปดูครับเนี่ยจุด 63ใช่ไหมแล้วก็คูณกับค่าแก้ความเร็วลมใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับพื้นที่กระจกใช่ไหมก็ได้ว่าเนี่ยลมที่รั่วไหลเข้ามาทางหน้าต่างอันนี้คือ504 CFM ก็ทดไว้นะครับถัดไปประตูครับประตูเป็นประตูไม้นะประตูไม้มีค่า CFM ต่อตารางฟุตของประตูเท่าไหร่นะครับประตูไม้เขาบอกให้ไปดู 9.1 คอควายนะครับไอ้พวกหน้าต่างอันนี้นะรูปมันไม่ชัดนะครับให้เราไป Google เอานะว่าไอ้หน้าต่างชนิดพวกนี้นะครับหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงแล้ว Google ได้นะครับ9.1 คอนะครับอันนี้เป็นประตูนะครับเขาบอกว่าเป็นประตูไม้ใช่ไหมขนาด3 คูณ 7 ฟุตโอ้โหมีในตารางพอดีเลยนะครับแล้วก็ CFM ต่อตารางฟุตของประตูนะครับมีกรณีไหนบ้างกรณีที่ไม่ได้ใช้ no use กรณีที่ใช้แบบเฉลี่ยนะครับก็คือใช้อยู่เป็นประจำโอเคไหมแล้วก็มีอันนี้ครับvestibule กับไม่มี vestibule นี่ vestibule คืออะไรอ่ะเคยดูหนังฝรั่งไหมเวลาเราเปิดประตูชั้นนอกเข้าไปแล้วอ่ะมันจะมีห้องเล็กๆอยู่ห้องนึงก่อนที่จะเข้าไปข้างในตึกนึกออกไหมสมมติวิ่งมาหนาวๆใช่ป่ะวิ่งเข้ามาหนาวๆปุ๊บก็มีห้องตรงนี้บางทีมันอาจจะมีตู้ใส่ไปรษณีย์ของแต่ละห้องอะไรเงี้ยนึกออกไหมนะเขาเรียก vestibule ก็คือเหมือนเป็นห้องไม่รู้อ่ะผมพูดอีกก็จะเป็นภาษาอังกฤษอีกเหมือนกับเป็นห้องบัฟเฟอร์อ่ะเป็นห้องกันชนอ่ะระหว่างข้างนอกกับข้างในเพราะว่าอากาศเขารุนแรงกว่าเรานะเขาก็ต้องมีเวสติบูลต้องมีบัฟเฟอร์แต่ว่าบ้านเราไม่มีก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับของเราสนใจประตูไม้นะครับแล้วก็อาจจะเป็น average use แล้วกันนะเป็น 6.5 CFM ต่อพื้นที่ประตูเราก็ได้อันนี้นะครับ 6.5 นะครับ 6.5 คูณค่าแก้ความเร็วลมนะครับคูณพื้นที่ประตูมี4อันโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยอันนี้คือ CFM ของอะไรนะของ infiltration นะครับที่วิ่งเข้ามานะครับผ่านประตูหน้าต่างก็คิดแบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีแรกเนาะที่ดูตามต่อพื้นที่ประตูต่อพื้นที่หน้าต่างนะครับอันนี้คือวิธีแรกโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่าง 9.2 ที่เป็นวิธีที่2นะเป็น CFM ต่อความยาวของรอยแยกนะครับ